Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับขอชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้เราเจอกันที่ธรรมศึกษานะครับอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราเจอไปเมื่อวันพุธที่แล้วนะหัวข้อที่จะคุยในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องบอกว่าเสบียงสู่โลกอาคิเราะห์นะฮะเสบียงสู่โลกอาคิเราะห์วันนี้นะครับพี่น้องผมบอกว่าจุดหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักว่าสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมและแตกต่างกับมนุษยชาติทั่วโลกตรงที่เราหวังกับอัลลอฮ์ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่หวังนะดังเช่นที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวสิฟัตของคนมุมินนะครับพี่น้องอัลลอฮ์กล่าวว่าวะตัรจูนมินัลลอฮ์มาลายัรจูนพวกเจ้าหวังในสิ่งที่มีอยู่ณที่อัลลอฮ์ในขณะที่พวกเขาไม่ได้หวังอายะนี้พี่น้องอัลลอฮ์พูดในตอนแรกนะครับกล่าวไว้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องซอฮาบะห์ตอนที่ทำศึกในยุคนั้นอินตะกูนุตะละมุนฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมุนถ้าพวกเจ้าเจ็บพวกเขาก็เจ็บเหมือนเจ้าเจ็บแต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าไม่เหมือนพวกเขาคือเจ้าหวังในสิ่งที่มีอยู่หน้าที่อัลลอฮ์วันนี้มุสลิมเราอยู่ในโลกในสังคมพี่น้องมีมุสลิมที่จนมีมุสลิมที่ลำบากในขณะเดียวกันคนไม่ใช่มุสลิมที่จนและลำบากก็มีแต่วันนี้ที่เรายิ้มได้ที่เรายืนหยัดได้และเรามีแรงที่จะก้าวไปข้างหน้าได้วะตัรจูนมินัลลอฮ์เพราะเจ้าหวังในสิ่งที่มีณที่อัลลอฮ์ตะอาลานั่นเองดังนั้นเราหวังในสิ่งที่มีที่อัลลอฮ์และสิ่งที่เราต้องการที่สุดพี่น้องในการรอดพ้นในความเป็นคนของเราวันนี้นั่นคือการรอดพ้นในวันอาคิเราะห์เพราะวันนั้นจะเป็นวันแห่งการตัดสินนะครับพี่น้องว่าชีวิตที่เราอยู่ในดุนยามาทั้งชีวิตเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จวันนั้นคือวันตัดสินทั้งหมดด้วยกับมาลิกยอมิดดีนผู้ทรงสิทธิ์อำนาจในการตัดสินนั่นคืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى วันนั้นคือการตัดสินว่าชีวิตที่พี่น้องอยู่ในดุนยาพี่น้องคุ้มค่าหรือพี่น้องขาดทุนแล้ววันนั้นเวลาจะนำไปสู่แห่งความสำเร็จพี่น้องเราปฏิเสธไม่ได้นั่นคือท่านต้องมีเสบียงที่จะนำไปสู่อาคิเราะห์ในวันนั้นถึงแม้ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวไว้ว่าลายันจูอะฮัดุกุมบิอามัลนะครับกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะไม่ได้รับชัยชนะหรือความสำเร็จด้วยกับอามัลของเขาเองหากเราฟังแค่นี้นะครับพี่น้องเราจะกลายเป็นคนขี้เกียจละหมาดสุนัตทันทีแต่ถ้าเราเข้าใจหะดีษนบีแล้วเรียนไปอีกและฟังและลึกซึ้งอีกว่าอามัลไม่ใช่ตัวตรงแห่งความสำเร็จแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์คือหนึ่งและเป็นที่สุดยอดในการท่านจะสำเร็จหรือไม่ความเมตตาจะไม่เกิดถ้าเสบียงท่านไม่มีเสบียงจะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาหรือไม่นั้นนั่นก็อัลลอฮ์ตะอาลาจะดูอีกพี่น้องไม่ได้ดูที่ปริมาณเสบียงเป็นสำคัญแต่อัลลอฮ์จะดูว่าอัยยุกุมอัพซานุอามัลใครในหมู่พวกเจ้าที่มีเสบียงหรืออามัลที่ดีเลิศถ้าอัลลอฮ์เอาจำนวนเป็นหลักในการชัยชนะสำเร็จแค่ให้น้ำสุนัขจะได้สวรรค์ได้ยังไงอะพี่น้องเราดูง่ายๆแค่วักน้ำตักขึ้นมาให้สุนัขดื่มแค่นั้นเองอัลลอฮ์ให้เข้าสวรรค์กับบางคนอามัลอิบาดัตอาบิดทั้งชีวิตแต่
มาจบด้วยการสุญูดชัยฏอนอิบลิสละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิเลยบอกว่าเสบียงเป็นสิ่งที่เราต้องขวนขวายแต่ขวนขวายหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้แหละครับพี่น้องเรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายซอฮาบะห์เคยร้องไห้ซอฮาบะห์ดีกว่าผมและดีกว่าท่านซอฮาบะห์นบีกล่าวการันตีในคุณเขาเรียกเกียรติประวัติหรือความสูงส่งของท่านเหล่านั้นว่าลาวอันอะฮัดะกุมอันฟักมิธลอูฮุดซะฮะบะหากแม้พวกเจ้าจะบริจาคทองคำเท่าภูเขาอูฮุดลัมยับลุกมุดดะอะฮัดิฮิมวะลานะซีฟะก็ยังเทียบเท่าไม่ได้กับซอฮาบะห์บริจาคแค่1 มุดหรือครึ่งมุดเท่านั้นเองซอฮาบะห์มีอามันที่ดีงามขนาดนั้นครั้งหนึ่งไปน้องที่รักท่านอบูฮุรัยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุในขณะที่ท่านกำลังจะเสียชีวิตอบูฮุรัยเราะห์ร้องไห้อบูฮุรัยเราะห์หลั่งน้ำตาออกมาพี่น้องและกล่าวกับคนรอบข้างว่าบอดุสซะฟัรวะกิลละตุซซัดหนทางยาวไกลมากในขณะเสบียงฉันมีน้อยอบูฮุรัยเราะห์บ้านของท่านไม่เคยขาดจากการละหมาดกิยามุลไลลภรรยาทำสามีทำลูกทำวนเวียนกันเป็นตั้งแต่บ้านอบูฮุรัยเราะห์ทั้งคืนมีอามัลอบูฮุรัยเราะห์อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีขนาดนั้นแต่ยังบอกตัวท่านว่ากิลละตุซซัดเสบียงของฉันมีน้อยมากๆอุมัรบินค็อฏฏอบหนึ่งในผู้ที่ได้รับชื่อว่าเป็นชาวสวรรค์กลับกลายเป็นคนที่ร้องไห้มากและบอกลำพังออกมาว่าฉันอยากจะให้แม่ของฉันไม่คลอดฉันออกมาเลยตั้งแต่แรกอุมัรบินค็อฏฏอบร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนแก้เป็นรอยน้ำตาอบูดัรดะซอฮาบะห์ระดับเขาเรียกชั้นแนวหน้าบอกว่าฉันอยากจะเกิดเป็นแพะหรือเป็นแกะสักตัวหนึ่งและให้คนในครัวเรือนเชือดแล้วกินฉันได้หมดจะได้ไม่ไปเจอในวันกิยามะห์นี่คือสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์กลัวพี่น้องที่รักเสบียงที่จะสู่โลกอาคิเราะห์จนวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องว่าวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดทุกชีวิตจงพิจารณาดูว่าพวกเจ้าเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้วันแห่งความตายวันแห่งโลกอาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าวันพรุ่งสำหรับอัลลอฮ์มันไม่ได้ไกลเลยพี่น้องที่รักอินนะฮุมยะเรานะฮูบะอีดะแท้จริงพวกเขาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลวะนะราฮูกอรีบะแต่อัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าของบอกว่าเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลสัญญาณเลขกิยามะฮ์แทบจะทั้งหมดหรือทั้งหมดแล้วเกิดให้เราเห็นมันเป็นคำถามหนึ่งบอกว่าท่านเตรียมอะไรไว้บ้างวันที่พี่น้องจะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์สิ่งที่เราเตรียมวันนี้อะไรอะครับพี่น้องเราไม่เคยแม้กระทั่งจะมุฮาซาบะห์ตัวเองไม่ใช่ท่านผมก็ละเลยกี่คืนและกี่ครั้งก่อนเรานอนเราจะมาคิดวันนี้เรากำไรหรือขาดทุนเราบอกว่าเราอะกีดะห์ซะลัฟแต่อามันเราไม่ใช่อามันคนซะลัฟซะลัฟุศอลิห์บางท่าน
ถึงขนาดบันทึกคำพูดว่าวันนี้ตัวเองพูดอะไรบ้างเขาถือว่าเมื่อใดที่พูดมากความผิดเกิดย่อมมากเมื่อใดเขาเห็นเขาจะได้สำนึกมีใครในหมู่พวกเราทำได้อย่างนี้บ้างพี่น้องที่รักสลับบางท่านทำความผิดอะไรลงไปเขาเขียนที่มือเขาเลยว่าทำอะไรทุกครั้งเวลาเปิดดูในรอยที่เขียนไว้ในมือเขาดูแล้วเขาร้องไห้เขากลัวว่าวันข้างหน้าเขาจะขาดทุนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเตรียมตัวทั้งหมดเพื่อจะทำให้เขาได้รับชัยชนะในวันอาคิเราะห์นั่นคือการเตรียมเสบียงวะตะซาวะดูอัลลอฮ์บอกวะตะซาวะดูพวกเจ้าทั้งหลายจงเตรียมเสบียงวันนี้ทำไมเราไม่เชื่ออัลลอฮ์ที่ผมบรรยายที่ผมพูดผมไม่ได้ว่าพวกท่านอย่างเดียวว่าตัวผมเองด้วยถ้าวันนี้รัฐบาลประกาศภายในวันที่1 ถึงวันที่10 กุมภาพันธ์ไฟจะดับทั้งประเทศขอให้พวกเราเตรียมเทียนเอาไว้เชื่อไหมครับวันนี้17 มกราใช่ไหม17 หรือ 18นั่น15หรือ16อะอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิราญิอูนลืมวันที่นะวันนี้15 มกราเขาประกาศว่า1 กุมภาพันธ์ถึง10 กุมภาพันธ์ไฟดับทั้งประเทศเตรียมเทียนเชื่อไหมว่าประกาศ15 16เทียนขาดตลาดเต็มที่เชื่อไหมครับมาม่าขาดตลาดเทียนขาดตลาดน้ำปลาลิสหมดเลยนี่มาคลบประกาศถามว่าวันนี้เราอยู่ในความมืดไฟดับถึงขนาดตายไหมครับมืด12 ชั่วโมงเช้าก็สว่างใช้ชีวิตได้อย่างดีแต่เราเตรียมเพราะเรากลัวแต่วันนี้อัลลอฮ์บอกเป็น1,000 กว่าปีแล้วพี่น้องอินนะญะฮันนัมกานัตมิรซาดะญะฮันนัมมันสอดส่องกี่อายะห์ที่เราอ่านเกี่ยวกับนรกญะฮันนัมและอัลลอฮ์เตือนวันนั้นนะยาวมาลายันฟะอุมาลุวะลาบานุวันที่สมบัติและลูกหลานช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ดังนั้นวะตะซาวะดูพวกเจ้าจงเตรียมกี่คนที่เตรียมเราละหมาดวันนี้หรืออามันวันนี้นะครับเหมือนชื่อเราเป็นชาวสวรรค์เรียบร้อยแล้วเราอิสติกฟาร์เอาง่ายๆนะพี่น้องถามจริงๆดิบๆเอาสดๆเลยนะพี่น้องอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิวันหนึ่งถึง100ไหมครับยังเก่งก็15 ครั้งหลังละหมาดไม่คุยชั่วอีกต่างหากเพราะเราให้เขาเรียกกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ชินเป็นอาดะห์เหมือนอาหรับวัลลอฮีนะอัสลามุอะลัยกุมตะลาสลามอะลัยกุมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ใจไม่ได้อิสติกฟาร์ตีบางทีเรากล่าวออกมาเพราะเคยชินเอาให้เคยชินเก่งๆ3 ครั้งต่อ1 วักตู5 ละหมาดวักตูได้15 ครั้งพอแล้วครับกับบาปเราวัลลดีนัฟซีบิยาดินบีขอสาบานต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อินนีละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์จุไหมครับไม่จุมานั่งหน้านะมานั่งผู้ชายเรานะเดี๋ยวเรามีตัวเสริมนะครับยืนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะก็มาได้นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกอินนีแท้จริงฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ใน1 วันนั้นอักษรมิน70 มรรมากกว่า70 ครั้งที่นบีอิสติฆฟารมากกว่า70เป็น100เนี่ยพี่น้องนบีมะซูมนบีอัลลอฮ์ไม่เอาโทษใดๆแก่ท่านแต่
ามที่ท่านกลัวอัลลอฮ์และต้องการเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนนบีมาซุมอิสติกฟาร์เป็นร้อยของเราไม่ใช่มาซุมบาปเต็มกระบุงอิสติกฟาร์ไม่ถึง20 ครั้งต่อ1 วันไม่แปลกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกถ้าไปอาคิเราะห์ถ้าเราเข้าญะฮันนัมไม่ต้องโทษใครเลยพี่น้องที่รักอัลลอฮ์ให้24 ชั่วโมงเท่ากันมนุษย์ทั้งหมดใช่หรือไม่เวลาจะเร็วหรือช้า24 ชั่วโมงใน1 วันอาดิลความยุติธรรมของอัลลอฮ์ไม่มีล้ำแม้แต่วินาทีเดียวอยู่ที่พวกเราแล้วจะเตรียมเสบียงอะไรที่จะไปเจออัลลอฮ์ในวันกิยามะห์จะซักหลักนั้นวันนี้ถ้าเราเตรียมเองพี่น้องเราก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมอะไรจริงหรือไม่เอาสมมุตินะครับคนไม่เคยไปฮัจญ์ใครทันไปกับเรือสำเภาในอดีตมั้งครับไม่เคยนะมันนะรุ่นเราไม่ทันแล้วคนไม่เคยไปและไปครั้งแรกถ้าวันนี้แซ่บอกว่าเตรียมของไปเยอะๆนะเราจะเดินทาง1 เดือนอยู่บนเรือแซ่ไม่ได้บอกว่าให้เตรียมอะไรบอกแค่ว่าเตรียมของนะเราต้องเดินทางต่างคนต่างคิดพี่น้องเถิดอีกคนเตรียมเกลืออีกคนเตรียมข้าวสารอีกคนเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมมาต่างๆไม่เหมือนกันเลยสุดท้ายไปจริงๆบางครั้งสิ่งที่ใช้มากที่สุดเป็นข้าวสารและเตรียมอย่างอื่นไปแทบไม่ได้ใช้เลยแต่วันนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าตะซาวะดูจงเตรียมเสบียงนะและอัลลอฮฺมาสะโคบมาเน้นหนักอีกว่าฟะอินนะค็อยรัซซาดแท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดอัตตักวะคือความยำเกรงดูพี่น้องความสวยงามของอัลกุรอานกะลามุลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์มาบอกให้เตรียมละหมาดเตรียมศีลอดเตรียมซิกาตเตรียมอิสติฆฟารกุรอาน30 ยุสพอไหมครับบอกฟะอินนะค็อยรัซซาดิตักวะเสบียงที่ดีที่สุดคือความยำเกรงความตักวามีเมื่อไรความดีทุกรูปแบบเข้าหมดเลยนี่ความยิ่งใหญ่ในคำพูดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเนาะวันนี้สิเราต้องเตรียมอันดับแรกคำว่าตักวาในความหมายของความตักวาพี่น้องที่รักครับท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายคำว่าตักวาสวยมากๆอาลีบอกว่าตักวานั้นอัลคอฟมินัลญะลีลคือการกลัวในอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กลัวอัลลอฮ์คือกุญแจสำเร็จในการเป็นคนดีผมถามตัวผมและตัวท่านถ้าพี่น้องไม่กลัวและไม่รู้จักอัลลอฮ์เป็นคนดีเพื่ออะไรครับซินาหัดใหญ่เนี่ยนะมี500สบายแต่500หาก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกินตอนตี 3ยากมากแต่ซินา24 hour 24 ชั่วโมงตังค์ท่านมีไหมครับ500หาได้ไหมพี่น้อง500ไม่ยากรถมีไหมครับแหล่งท่านรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนทำได้ทุกอย่างทำไมไม่ทำอย่างเดียวพี่น้องที่เราไม่กล้าแล้วท่านไม่กล้าอัลคอฟมินัลญะลีลกลัวอัลลอฮ์วันนี้ผมบอกว่าอิสลามสอนให้กลัวต่อ
ออัลลอฮ์เป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตาบางคนถามว่าทำไมอัลลอฮ์ไม่เห็นด้วยตาอย่าอาจารย์ผมบอกว่าถ้าอัลลอฮ์เราเห็นด้วยตาได้เราจะกลัวอัลลอฮ์เหมือนกลัวตำรวจเหมือนเด็กติดยากลัวตำรวจอะกลัวเมื่อเห็นไม่เห็นคือละเมิดสูบยาตอนตำรวจไม่มีตอนตำรวจไม่มาทั้งค้าทั้งเสพจะให้อัลลอฮ์เห็นแบบนั้นแหละครับพี่น้องบอกโอ้อิสลามทำไมมันไม่เห็นอัลลอฮ์แล้วมันละหมาดทำไมก็บอกว่านั่นไงที่กูละหมาดเพราะกลัวในสิ่งที่ไม่เห็นและคนกลัวสิ่งที่ไม่เห็นเป็นคนดีตลอดกาลพี่น้องเพราะเราทำดีไม่ได้ทำเพื่อสิ่งที่มองเห็นอัลลีมาอธิบายอัลเขาฟมินัลจลีลกลัวในอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และขออธิบายความกลัวนิดหนึ่งครั้งหนึ่งพี่น้องครับอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเดินทางไปกับสหายท่านและชาวเมืองเดินไปอยู่สักพักปรากฏว่าเห็นคนอยู่ข้างหน้าเต็มเลยพี่น้องไม่ยอมเดินต่อไปอิบนุอุมัรก็ลงมาจากพาหนะในการเดินทางเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคนมันมุงกันเต็มตรงนี้พี่น้องไม่กล้าเดินไปข้างหน้าเพราะสิงโตตัวหนึ่งหมอบอยู่ข้างหน้าสมัยก่อนสิงโตไม่เหมือนสวนสัตว์สงขลานะครับสิงโตสวนสัตว์ตอนนี้นะสิงโตเป็นนะพี่น้องดูด้วยตาเหมือนจะปล้ำด้วยมือเปล่าได้ตัวเอียดเล็กๆแบบนี้ไม่เหมือนสิงโตอาหรับในอดีตนะอิบนุอุมัรเห็นสิงโตอยู่ข้างหน้าคนรวมหมดเลยมาชาอัลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุลูกของอัลฟารุกอิบนุอุมัรเดินไปที่สิงโตตัวนั้นแล้วจับที่หูสิงโตนะพี่น้องแล้วก็ดึงมันเดินออกไปนอกทางไอ้นี่ก็ยอมเดินโดยดีพี่น้องเลยเหมือนเราจับแมวยกขึ้นเลยนะครับถามหน่อยว่าถ้าเราเห็นด้วยตาคนคนหนึ่งทำแบบนี้ได้เราคิดว่าไอ้นี่เล่นของแน่นอนมีไสยศาสตร์เล่นเซฮ์อิบนุอุมัรดึงไปไม่ได้เซฮ์อะไรทั้งสิ้นเมื่อดึงไปถึงลากจนออกไปข้างนอกขอจะสักกันเราใครนะครับนั่งข้างๆนี้ก็ได้นะครับนะถ้าไม่พอนะบางมุสลิมนั่งตรงนี้ก็ได้นะเราจะได้เป็นแขก VIP กันทุกคนนะโอเคนะครับอย่ามองคนเข้ามาอย่ามองนะต่อให้รัฐมนตรีเข้าก็ห้ามมองได้เด็ดขาดต้องมองผมนะไม่ได้นะครับบยานเวลาผมบยานเราขี้หึงขี้หวงนะพี่น้องฟังต้องดูผมไม่งั้นเข้า10 คนหันหมด10 ครั้งสมาธิหมดห้ามมองนะให้รัฐมนตรีเข้าก็อย่าไปสนใจมันเข้ามาเฉยๆไม่เป็นไรห้ามมองได้เด็ดขาดอินชาอัลลอฮ์นะโอเคน้ำห้ามกินนะผมกินเมื่อไหร่ท่านดื่มได้ถ้าผมไม่ดื่มห้ามดื่มเด็ดขาดนะห้ามมองใดๆทั้งสิ้นและอย่าพูดแต่ไม่จำเป็นนะครับต้องมีมาตรฐานอินชาอัลลอฮ์นะเราต้องมุจาฮาดะห์ร่วมกันนะโอเคนะดูนะต่อไปนี้ไม่มองแล้วนะห้ามเด็ดขาดเข้ามาเชิญเข้าแต่ท่านต้องมองผมอินชาอัลลอฮ์นะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอิบนุอุมัรเวลาจูงแล้วกลับมาบอกประชาชนที่มุงดูอยู่ว่าอินนามายุซัลลิตุอะลาอิบนุอาดัมแท้จริงสิ่งที่จะมีอำนาจเหนือมนุษย์นั้นมาข้อฟะฮุอิบนุอาดัมคือสิ่งที่มนุษย์กลัวเราลัมยัคชะอิลลัลลอฮ์ถ้าเขาไม่กลัวใครเลยนอกจากอัลลอฮ์จะไม่มีใครมีอำนาจเหนือใจเขาเด็ดขาดนอกจากอัลลอฮ์เห็นเสน่ห์คนตักวาหรือยังพี่น้อง
ไม่แปลกอิบนุฮุซาฟะห์ไปถึงโรมันผมยาวอาหรับนะพี่น้องซอฮาบะห์ใส่เสื้อหนาเตอะเลยภาษาฝรั่งโรมันก็พูดไม่ได้ถึงนบีใช้ให้เอาจดหมายมาด่าว่ากษัตริย์โรมันในเข้าอิสลามเวลาถึงท้องพระโรงกษัตริย์บอกว่าให้ทหารไปหยิบจดหมายมาอับดุลลอฮ์บินอุซาฟะบอกว่าไม่ได้ฉันยื่นให้คนอื่นไม่ได้บอกทำไมอ่ะเพราะนบีสั่งให้ฉันยื่นให้ท่านด้วยมือฉันเองกล้าพูดอย่างนี้ไหมครับเราซอฮาบะห์ไม่เคยกลัวใครเพราะใจทั้งหมดตักวาเสบียงอันแรกเขากลัวอัลลอฮ์โดยหมดใจเขาให้อัลลอฮ์โดยหมดใจและใครกลัวอัลลอฮ์เสบียงอันนี้อัลลอฮ์ใจมักโลกทั้งหมดกลัวเขาอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเขาเรียกว่าวีรบุรุษตั้งแต่ญาฮิลิยะห์จนรับอิสลามใครกล้าทำแบบอิบนุค็อฏฏอบทำใครกล้าท้าคนทั้งประเทศใครกล้าประกาศเจตนารมณ์ทั้งที่ความตายอยู่ตรงหน้าคนเดียวในโลกอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุขนาดนี้พี่น้องเพราะนี่คือความตักวาอัลขอฟมินัลญะลีลกลัวอัลลอฮ์จะฝึกยังไงกลัวอัลลอฮ์ไม่ได้ถ้าเราโง่จริงๆนะครับพี่น้องพูดตรงๆเถื่อนๆแบบนี้แหละพี่น้องมันดีคนโง่ไม่กลัวอัลลอฮ์คนโง่ไม่มีทางรู้จักอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ต้องการให้คนฉลาดเท่านั้นที่กลัวอัลลอฮ์ใช่ไหมครับอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับสุ่มสี่สุ่มห้าและอิสลามก็ไม่ได้ศาสนายัดเยียดอัฟลายันซูรูนอิลัลอิบิลิคัยฟะคุลิกัตเขาไม่ได้ดูอูฐว่ามันถูกสร้างยังไงอัลลอฮ์ไม่ได้ไร้เหตุผลกลัวข้ากลัวอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์บอกให้เราเรียนเพื่อจะกลัวฉลาดถึงจะรู้จักอัลลอฮ์อินนามะยักชัลลอฮ์มินอิบาดิฮิลอุลามะแท้จริงบ่าวที่กลัวอัลลอฮ์คืออุลามะคนมีความรู้โง่ไม่กลัวโง่ไม่รู้แต่อุลามะทีนี้ไม่ได้หมายถึงอาจารย์อุสตาดอุลามะทางวิชาการศาสนาอย่างเดียวทุกคนที่มีความรู้กลัวอัลลอฮ์หมดแม้กระทั่งนักเรียนสามัญธรรมดาจริงไหมครับเรียนหมอกลัวอัลลอฮ์ได้ไหมพี่น้องพี่น้องผ่าท้องเข้าไปถ้าเป็นหมอกินเงินเดือนปกติมันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ถ้าเป็นหมอมุมินนะพี่น้องผ่าเข้าไปลำไส้ขดยังไงอะไรยังไงความยิ่งใหญ่ในวงจรมนุษย์ยิ่งเรียนยิ่งรู้จักอัลลอฮ์เมื่อรู้จักกลัวทุกสาขาวิชาชีพกลัวอัลลอฮ์ได้หมดเลยอยู่ที่ท่านอ่านหรือไม่อ่านนะครับพี่น้องนี่คือการกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนการกลัวตรงนี้พี่น้องมันเป็นตัวผลิตเสบียงที่ดีงามอาห์นัฟบินกัยส์หนึ่งในอัสซะลาฟุสซอลิห์อาห์นัฟเป็นคนตรงๆไม่พูดมากแต่พูดทีนึงเหมือนบัวขาวคนมาถามอาห์นัฟบินกัยส์ว่าดูพี่น้องฟังนะฮิกมัตในการดำเนินชีวิตท่านใช้ฮิกมัตอะไรเขาเรียกอะไรพี่น้องถ้าแปลภาษาไทยง่ายๆปรัชญาในการใช้ชีวิตอย่างอิหม่ามอัลฮัสซันอัลบะศรีปรัชญาใช้ชีวิตท่านฉันอยากเกณฑ์หนึ่งอย่างว่าอันไหนที่อัลลอฮ์กำหนดให้ฉันยังไงก็ต้องได้กับฉันสิ่งใดที่ไม่ถูกกำหนดให้ฉันยังไงฉันก็ไม่มีวันได้ถ้าอยากเกณฑ์แบบนี้ใจสงบไหมครับ
ไม่กลัวเลยวัยรุ่นไม่นั่งเครียดมารยามกูจะได้หรือเปล่าชอบมาตั้งนานตั้งแต่ปี 3บอกถ้าเอาปรัชญาฮัสซันบอสรีไปใช้ถ้าอัลลอฮ์กำหนดอยู่คนละประเทศก็ได้แต่งแต่ถ้าวันนี้ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ได้อานะบิลไคส์ถามว่าฮิกมัตในการดำเนินชีวิตยังไงอานะบอกฮิกมัตในการดำเนินชีวิตของฉันก็จะไม่ทำเหมือนท่านที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอัลลอฮ์เข้าใจไหมเที่ยวถามคนนู้นคนนี้อานับของท่านจะไม่เป็นนางถามซอกแซกคนอื่นบอกฮิกมัตของฉันคือการไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเหมือนท่านสะดุ้งไหมครับเจออย่างนั้นเราอย่าเพิ่งไปใช้นะเพราะคนที่ฟังอานับวันนั้นเป็นอาเลมอุลามะและเป็นคนมีอีมานถ้าไปใช้วันนี้ท่านอาจปากแตกได้นะอาจารย์มีวิธียังไงในการดำเนินชีวิตก็ไม่เหมือนมึงแล้วกันนะชอบยุ่งเสือกเรื่องชาวบ้านเรียบร้อยไปน้องนะครับไอ้นี่ก็พูดผิดที่ไอ้นี่อีมานอ่อนแอผมก็ได้ชกทั้งคนถามคนพูดแต่นั่นคืออีมานอานับจุดไฟครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วเขาเรียกอะไรแย่นิ้วเข้าไปในไฟพอแย่แล้วชักออกแย่แล้วชักออกนั่นทำอยู่คนเดียวนะคนถามว่าอานับทำไมแบบเนี้ยบอกว่าฉันลองดูนะไฟแค่นี้อานับยังทนไม่ได้เลยแล้วไฟอาเคเราะห์ฉันจะทนมันร้อนได้ยังไงกลัวในการทำบาปนี่คือความหมายตักวาอันแรกอัลคอฟุมินัลจลีมกลัวอัลลอฮ์คนที่จะปลอดภัยในวันกิยามะฮ์เสบียงเดียวที่หลักกลัวอัลลอฮ์ชัดเจนมากๆ2ตัวอย่างแรกฮะดีษกุดซีท่านนบีได้เล่าว่าอัสรฟะรจุลอะลานัฟซิชายคนหนึ่งได้ทำความเลวร้ายต่อตัวเองมาเมื่อชีวิตไม่เคยทำดีเลยจนกระทั่งฮะดะเราะฮุลเมาต์ความตายได้มาประสบกับเขาคนเวลาใกล้ตายมันจะไม่คิดอีกแล้วที่ดินข้างถนนสมบัติ1,000 ล้านหรือแม้แต่สิ่งอำนวยประโยชน์ดุนยาใดๆท่านจะลืมมันหมดถ้าเป็นคนสอนเลยระวังนะครับบางคนคิดเรื่องนี้จนวินาทีสุดท้ายนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกบางคนวินาทีสุดท้ายก่อนวิญญาณจะออกแทนที่จะได้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาจะพูดเรื่องเงินในบัญชีเขาจะพูดเรื่องเมียเรื่องลูกไม่ต้องกลัวรถขนอะไรเวลาคว่ำลูกไอ้นั่นแหละครับออกปิดผ้าดำคนไม่รู้แต่ลงมันคว่ำเมื่อไรความจริงเปิดเผยทันทีอินนัมัลอามาลบิลขาวาติมอามันอยู่ตอนจบไงพี่น้องชายคนนี้เลวมาเมื่อสุดท้ายเวลาใกล้ตายเรียกลูกๆมาบอกลูกขอสาบานต่ออัลลอฮ์ลูกเรากัดดารอัลลอฮฺอะลัยอาซาบะถ้าอัลลอฮ์จะลงโทษพ่ออัลลอฮ์จะลงโทษพ่อของเจ้ารุนแรงที่สุดโดยที่พระองค์ไม่เคยลงโทษใครมาก่อนเลยรู้ตัวเองว่าเลวมากเมื่อใดพ่อตายจงเอามายัดพ่อไปเผาเมื่อเป็นกระดูกเอามันมาตำนะลูกแล้วจงโยนไปในทะเลในพื้นดินให้หมดตามภูเขาต่างๆลูกทำตามคำวะซียะห์พ่อพี่น้องที่รักนะครับเผามายัดพ่อ
ป่นกระดูกพ่อแล้วโยนไปในทะเลในภูเขาทั่วสารทิศสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกกลับในครั้งเดียวดูไปน้องอัลลอฮฺกัดดารุลลอฮะฮักกะกัดรความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺใครทำไม่ได้อัลลอฮฺทำได้อันใดสิ่งที่เจ้าคิดว่าไม่เกิดอัลลอฮฺให้เกิดได้อัลลอฮฺเรียกกลับแผ่นดินที่คืนกระดูกเข้าไปเจ้าคายออกมากลายมาเป็นชายคนนั้นอย่างสมบูรณ์ท่านอย่าคิดหนีอัลลอฮฺท่านอย่าคิดหลบอัลลอฮฺสุดท้ายมายืนต่อหน้าพระองค์เจ้าทำไมทำอย่างนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺถามกับบ่าวของอัลลอฮฺอะไรทำให้เจ้าทำอย่างนั้นคำเดียวพี่น้องที่ชายคนนี้ตอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอเชียร์ตัวแกฉันกลัวพระองค์ยาอัลลอฮฺฉันกลัวยาอัลลอฮฺคำเดียวพี่น้องที่ออกจากหัวใจชายคนนี้จริงๆคนที่ไม่มีละหมาดคนที่ไม่มีอามันคนที่มีความชั่วทั้งหมดกลัวพระองค์ยาอัลลอฮฺขอเชียร์ทุกพี่น้องจงไม่คิดกับฮะดีษกุดซีบทอื่นلو بلغت ذنوبك عنان السماء โอ้ลูกของอาดัมเอ๋ยหากความผิดเจ้ามันจะสูงเท่ากับเมฆในท้องฟ้าซุมมัสตักฟัรตันและเจ้าสำนึกขอโทษต่อข้ากอฟัรตุลักวะลาอุบาริข้าจะอภัยให้โดยจะไม่สนใจเลยว่าจะมากเท่าไหร่ชายคนนี้แค่กลัวสำนึกอัลลอฮฺอภัยโทษบาปพี่น้องที่รักเมื่อกิยามะฮ์ถ้าพระองค์อภัยที่เดียวที่ท่านจะได้ไปนั่นคือสวรรค์อันสถาพรพี่น้องที่รักกลัวพระองค์กลัวอัลลอฮฺเสบียงอันยิ่งใหญ่ที่สุดที่ท่านจะเจออัลลอฮฺกลัวอัลลอฮฺเสบียงสำคัญที่สุดที่เราจะพบอัลลอฮฺในความภูมิใจมากๆว่าแต่ซาวดูท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงแต่ครับผมและท่านเสบียงตักวาคือการเตรียมที่ดีที่สุดซอฮาบะห์23 ปีในชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเป็นตัวอย่างในการเตรียมเสบียงอย่างงดงามชีวิตรอซูลนบีทำให้เราดูใช่ไหมครับนบีร้องไห้กลางคืนใช่หรือไม่นบีหัวเราะน้อยใช่หรือไม่นบีเป็นห่วงประชาชนจนตัวท่านเองอัลลอฮฺตะอาลาเตือนกับรอซูล فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسف เจ้าอาจจะทำร้ายตัวเจ้าเองมุฮัมมัดเอ้ยนบีเสียใจมากเวลาไปดาว่าแล้วคนไม่เชื่อนบีจะเจ็บปวดมากนบีส่วนตัวท่านอัลฮัมดุลิลละห์ซิดเราะตุลมุนตะฮะมะกามัมมะห์มูดตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่แล้วพี่น้องท่านรอซูลแต่สิ่งที่นบีกลัวคือเสบียงของอุมมะห์นบีกลัวว่าอุมมะห์ท่านจะมีเสบียงไม่พอ
ในวันกิยามะห์พี่น้องครับเราเคยฟังเรื่องราวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินเท้าจนไปถึงตออิฟมักกะฮ์ตออิฟ100 กิโลพี่น้องรอซูลเดินเท้านบีผ่านกลุ่มชนผ่านเต็นท์ใดนบีจะเข้าไปด่าว่าเขาหมดเลยไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เชื่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนเดินถึงตออิฟนั่งรถปกติรถบัสปัจจุบันประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2 ชั่วโมงในการเดินทางเดินเท้าพี่น้องคิดเอาเองอยากรู้ลองเดินจากหัดใหญ่ถึงปัตตานีครับนี่ทางตรงตลอดนะพี่น้องสบายนะครับรอซูลในอดีตทางตั้งขึ้นหุบเขาลงเหวอะไรต่างๆมานบีไปด่าว่าเขาไม่เชื่อนบีโดนด่าและโดนเคลื่อนนบีมาร้องไห้นบีดุอาอัลลอฮุมมะอิลัยกะอัชกูฎอฟะติของฉันเองยาอัลลอฮ์ความต่ำต้อยของฉันเขาไม่เชื่อฉันยาอัลลอฮ์อิลลัมยะกุนบิกะกอฎบุนอะลัยยะถ้าไม่เพราะความโกรธของพระองค์จะเจอกับฉันฟะลาอุบาลิยารับพี่น้องนบีบอกฉันจะไม่สนใจอะไรเลยแต่หน้าที่นบีท่านต้องเอาวิลายะห์งานอันนี้สู่มนุษยชาติทั้งหมดนบีร้องไห้กลัวว่าอุมมะห์เสบียงจะไม่พอไปในวันกิยามะห์นบีสุญูดนบีละหมาดนบีร้องไห้ครั้งหนึ่งเป็นการร้องไห้ที่ยิ่งใหญ่มากร้องจนญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อิซฮับอิลามุฮัมมัดเจ้าจงไปหามุฮัมมัดแล้วถามมุฮัมมัดว่าร้องไห้ทำไมผมถามพี่น้องว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้จิบรีลถามอัลลอฮ์รู้ไหมครับกำลังจะบอกว่าการร้องของนบีครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากถึงขนาดอัลลอฮ์ให้จิบรีลอะลัยฮิสสลามลงมาถามท่านยามุฮัมมัดจิบรีลอะลัยฮิสสลามมายุมคีกท่านร้องไห้ทำไมมุฮัมมัดนบีบอกว่าท่านก่อนจะร้องนะครับนบีบอกอัลลอฮุมมะอุมมตีประชาชาติของฉันและนบีก็ร้องไห้ความร้องของนบีคือห่วงอุมมัตในวันกิยามะห์นบีไม่เคยร้องไห้เพราะห่วงประชาชาติจะไม่มีเงินกินไม่เคยร้องไห้เพราะกลัวอุมมัตจะอดตายแต่นบีร้องเพราะกลัวคนจะไม่รับและจะทรยศต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นจนอัลลอฮฺ تعالى ให้จิบรีลอะลัยฮิสสลามมาสั่งมาบอกกับท่านนบีว่าอัลลอฮฺจะไม่ให้เจ้าผิดหวังมุฮัมมัดนบีจึงได้รับเขาเรียกว่าชะฟาอะห์กุบรอการช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่ในวันกิยามะห์ไม่มีคนไหนได้นอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกิลละตุซาดเสบียงของบ่าวอัลลอฮ์ที่มีน้อยแต่เราได้เกิดเป็นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชาอัลลอฮ์
นบีพี่น้องที่รักพี่น้องอ่านหะดีษเจออ่านประวัติท่านเคยได้ยินนบีทนต่อยโดนทุบจนฟันหักไหมครับพี่น้องไปอูฮุดบริเวณอูฮุดเป็นสถานที่หนึ่งที่นบีตกลงไปและนบีโดนทำร้ายในหลุมนั้นจนฟันท่านหักนบีคนเดียวพี่น้องเดินตกไปในหลุมยะฮูดีขุดเอาไว้ขุดตั้งแต่ก่อนจะเกิดสงครามและมีเจตนาว่าหวังว่ามุฮัมมัดจะหล่นลงไปในนี้แล้วนบีก็หล่นไปจริงๆพี่น้องลองนึกภาพในขณะที่เขาชุลมุนนบีตกไปในหลุมคนเดียวซอฮาบะห์ที่ลายร้องหานบีไม่เจอคนประกาศออกไปว่ากุติลมุฮัมมัดตายแล้วขอโทษนะครับทำไมเขาประกาศว่ามุฮัมมัดตายแล้วเพราะเห็นศพชายคนหนึ่งมาชาอัลลอฮ์ที่นอนคว่ำหน้าลงไปนอนที่รักผิวของเขาใบหน้าของเขาสวยงามมากจนคนดูและเข้าใจว่านี่คือมุฮัมมัดนบีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชายคนนั้นคือผู้ที่ขายตัวเองให้อัลลอฮ์เรียบร้อยแล้วซัยยินามุสอับบินอุมัยรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเขาเรียกว่าผู้ที่เป็นถ้าพูดง่ายๆถ้ามีไฮโซท็อปไฟในมักกะห์หนึ่งในท็อปไฟต้องติดนั่นคือมุสอับบินอุมัยหล่อรวยไฮโซดูดีทั้งหมดมุสอับบินอุมัยผมของท่านหน้าตาของท่านผิวของท่านแต่ยอมทิ้งทั้งหมดเป็นองค์ที่รักไปอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนนบีดูมุสอับนบีร้องไห้จากคนที่แต่งตัวน้ำหอมอย่างดีอยู่กับนบีพี่น้องใส่เสื้อปะหนังขาดแค่นั้นเองมุสอับปกป้องรอซูลจนวินาทีสุดท้ายแขนสองข้างมุสอับหลุดไปต่อหน้านบีจนมุสอับเอาแขนที่เหลือจับท้องเอาไว้เพื่อไม่ให้ล้มมุสอับล้มไม่ได้ถ้ามุสอับล้มนบีจะได้รับอันตรายเขายอมทิ้งความสบายดุนยาเขายอมทิ้งทั้งหมดที่เป็นเขาเพื่อมายืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรไม่รู้เสบียงที่จะเจอกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ไงครับมุสอับล้มสุดท้ายยืนไม่ไหวหอบเข้ามาที่มุสอับจนวินาทีสุดท้ายท่านปกป้องรอซูลจนตัวเองดับต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอดคล้องไหมพี่น้องที่มุฮาจิรินบอกกับนบีเอาไว้ในบัดรจำคำนั้นได้ไหมครับมุฮาจิรบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์เราจะอยู่เคียงข้างท่านตราบใดที่คนตามุฮาจิรินยังกระพริบได้ยารอซูลุลลอฮ์ชีวิตเขามอบต่ออัลลอฮ์เสบียงอันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดไปน้องมุสอับล้มลงคนประกาศว่ามุฮัมมัดตายเพราะความสวยงามของมุสอับเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหารู้ไหมพี่น้องนบีเราตกไปในบ่อนั้นไม่มีใครเจอท่านนอกจากมุชริกีนเท่านั้นอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเมื่อเจอนบีอยู่ในบ่อคนเดียวพี่น้องไม่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นบรรดามุชริกีนมาล้อมบ่อทั้งหมดทั้งมีดทั้งไม้ทั้งทุกอย่างกระทำกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวพี่น้อง
นบีโดนจนเลือดอาบพี่น้องฟันนบีหักณแผ่นดินโอฮุดนั่นเองในขณะที่นบีโดนอย่างนั้นนบีดุอาทันทีถ้านบีบอกอัลลอฮ์ในวันนั้นยาอัลลอฮ์ลงโทษบรรดามุชริกีนนี้ด้วยมาลาอิกะฮ์พร้อมจะมาไหมครับพร้อมอยู่แล้วแต่นบีขอดุอาในวันนั้นในขณะที่โดนกระทำแล้วเลือดอาบอัลลอฮุมะฟิรลิกอมีพี่น้องนึกภาพตามผมด้วยอัลลอฮุมะฟิรลิกอมีโอ้อัลลอฮ์ยกโทษให้กลุ่มชนชั้นด้วยฟะอินนะฮุมลายะละมูนพวกเขาไม่รู้จริงๆอย่าอัลลอฮ์ที่ทำกับฉันแบบนี้ยกโทษให้พวกเขาด้วยเขาไม่รู้ว่าทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้จนซอฮาบะห์มาเจอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอารอซูลขึ้นไปน้องเหล็กแทงไปที่แก้มท่านนบี2 ครั้งเรียบร้อยนะครับเพราะรอซูลนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านใส่เขาเรียกอะไรนะเสื้อเกราะที่หมวกเหล็กนะโดนตีหนักจนเหล็กแทงเข้าไปที่แก้มของท่านนบีขึ้นมาพี่น้องซอฮาบะห์ดูความเสียสละต้องการเตรียมเสบียงไปในวันกิยามะห์ซอฮาบะห์จะดึงอบูอุบัยดะห์อัสซาดุลลอฮ์บอกว่าอย่าดึงนะถ้าท่านดึงแบบนี้รอซูลจะเจ็บมากฉันจะเอาออกเองอบูอุบัยดะห์งับด้วยฟันท่านและเอาปากอันนิ่มๆเขาเรียกสัมผัสที่แก้มของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่อยๆขบออกนะครับพี่น้องและเอาฟันตัวเองดึงห่วงเหล็กนั้นออกช้าๆหลุดพร้อมกับฟันของท่านอีก1 ห่วงท่านก็ใช้ฟันอีก1 ซี่หลุดอบูบักรอัสซิดดีกอยู่ตรงนั้นด้วยพี่น้องบอกว่าวินาทีที่ฟันหน้าอบูบัยดะห์2 ข้างหลุดออกนะครับพี่น้องกลายเป็นว่าใบหน้าของอบูบัยดะห์ยิ่งสวยงามยิ่งกว่าตอนมีฟันเขายอมเพราะอะไรพี่น้องเสบียงเพื่อจะเตรียมไปในวันนั้นซอฮาบะห์ไม่กลัวขาดทุนในดุนยาแต่เขากังวลว่าอาคิเราะห์เขาจะไม่มีอะไรเลยพี่น้องที่ไรหากวันนี้เราไปวันกิยามะห์หากวันนั้นเราไปเจออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดของท่านอามานของท่านและสุดท้ายอัลลอฮ์ทำให้มันเป็นฝุ่นละพี่น้องเป็นผงเป็นฝุ่นกระจายวิวท่านไปโดยไม่มีอะไรเลยพี่น้องรับประกันไหมครับว่าอัลลอฮ์จะไม่ทำกับท่านอย่างนั้นพี่น้องการันตีได้ไหมครับว่าอามานที่เราทำวันนี้อัลลอฮ์รับหมดแล้วในขณะที่ซอฮาบะห์กล่าวว่าถ้าฉันรู้ว่าอัลลอฮ์รับสุญูดฉันครั้งเดียวพอแล้วสำหรับชีวิตฉันวันนี้พี่น้องต้องเตรียมเสบียงนะครับพี่น้องที่รักเสบียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจงขายชีวิตท่านให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสบียงแห่งความยำเกรงอัลคอฟุมินัลจลีนและหนึ่งในนั้นอัลอิอ์ดาดอัลอิสติอ์ดาดลิยอมิรเราะฮีลและการเตรียมเสบียงเตรียมพาหนะเอาไว้ในวันแห่งการเดินทางพี่น้องเตรียมอะไรไว้ครับคนสลับบางคนในอดีตนะครับพี่น้องบอกว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉันก็ไม่รู้แล้วว่ามีอามานอะไรอีกที่ฉันยังไม่ได้ทำเข้าใจไหมอ่ะผมถามท่านสมมุติว่าอัลลอฮ์ให้เรารู้ว่าวันนี้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายพี่น้องจะทำอะไรบ้าง
จะละหมาดจะซิกเกตจะอ่านกุรอานจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำทั้งหลายแต่สลับฟุตซอลแล้วเขาบอกว่าฉันไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรเพราะทั้งหมดฉันทำอยู่เป็นประจำและเป็นเสมออยู่แล้วเขาเตรียมเสบียงตลอดเหมือนกับวันตายอยู่ตรงหน้าในขณะที่เราความตายมันมาฉุกละหุกนะครับพี่น้องท่านจะไม่ได้รำลาภรรยาท่านจะไม่ได้กลับไปลาพ่อแม่แม้แต่วินาทีเดียวอินนะอัจลัลลอฮ์อิซาจาอะลายุอัครอาจารย์ขอร้องเมื่อใดมันมามันจะไม่ช้าแม้แต่วินาทีเดียวพี่น้องที่รักวันนี้ขอให้เราดูเราอามันน้อยนะครับพี่น้องคำหนึ่งขอให้ติดปากเอาไว้ฮุวะค็อยรุมมินนีเตือนผมเตือนท่านคำนี้ขอให้เราพูดกันบ่อยๆเวลาเจอคนอื่นนะแต่พูดกับตัวเองนะครับพี่น้องเขาดีกว่าเราเจอใครก็แล้วแต่เขาดีกว่าฉันเจอเด็กขี้เมาเขาดีกว่าฉันเขาอาจจะมีอะไรสิ่งที่ดีกว่าเราก็ได้เขาดีกว่าเราเมื่อใดเรารู้สึกเราต่ำเราจะยิ่งอัพตัวเองขึ้นแต่เมื่อใดที่ท่านรู้สึกว่าอานาค็อยรุมมินฮุนี่คือสิฟัตชัยฏอนอิบลิสทันทีฉันดีกว่าเขาคำนี้ใครพูดพี่น้องอิบลิสบอกกับอัลลอฮ์อานาค็อยรุมมินฉันดีกว่าอาดัมแต่ท่านนบีเรามองตัวเองต่ำตลอดเสบียงที่ดีที่สุดสำหรับคนเตรียมพร้อมจงอย่ามองตัวเองดีแล้วท่านจะไม่ประมาทจงมองตัวเองให้ลบเข้าไว้พี่น้องแล้วท่านจะเป็นคนดีอินชาอัลลอฮ์ซอฮาบะห์นบีนะครับพี่น้องสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตของซอฮาบะห์ไม่ใช่การได้สร้างบ้านไม่ใช่การได้มีภรรยามากไม่ใช่การได้มีสมบัติมากสิ่งที่ซอฮาบะห์ภูมิใจมากครั้งหนึ่งซัยยินาญาฟัรบินอบีตอลิบพี่ชายของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุจริงๆท่านญาฟัรนี่ไปอยู่แอฟริกานานมากนะครับไม่แปลกนะพี่น้องทำไมเคมารูนแอฟริกาพวกเผ่าดำๆบราซิลอะไรต่างๆทำไมมีมุสลิมลูกหลานซอฮาบะห์เช่นกันไม่ใช่มีแค่ที่อาหรับฮิจเราะห์ครั้งแรกไปฮาบะชะอยู่สบายกินอิบาดัตทั้งหมดอิสระแต่ญาฟัรอยู่ไม่ได้ที่ฮาบะชะพี่น้องที่รักเพราะอะไรรู้ไหมทั้งที่สามารถละหมาดได้อย่างอิสระได้รับการปกป้องจากกษัตริย์นาจาชีแต่อยู่ไม่ได้ขอกลับมาดีนะเพราะคิดถึงนบีเมื่อญาฟัรกลับมาเจอรอซูลพี่น้องตักดีรเกิดอูฮุดพอดีดุอาที่ท่านญาฟัรขอก่อนจะออกศึกอูฮุดท่านญาฟัรมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งพี่น้องท่านซะอัดบินอบีวักกอสมากัน2 คนแล้วบอกว่าพี่น้องเคยทำไหมครับกับเพื่อนแบบนี้เดี๋ยวฉันขอดุอาและท่านอามีนนะเดี๋ยวท่านขอและฉันอามีนบอกได้ซะอัดขอพี่น้องขอให้ฉันได้เจอคนชั่วที่สุดอย่าอัลลอฮ์ในศึกอันนี้และขอให้ฉันได้จัดการมันได้อามีนญาฟัรอามีนพี่น้องที่รักเมื่อซะอัดขอเสร็จท่านซะอัดถึงคิวท่านญาฟัรขอยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันเจอคนที่เลวที่สุดยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันสู้เขาและสุดท้ายขอให้ฉันได้ตายชะฮีดขอให้จมูกฉันถูกตัดออกยาอัลลอฮ์และขอให้หูฉันถูกตัดออกยาอัลลอฮ์เพื่อฉันจะได้เจอพระองค์ในวันกิยามะฮ์ยาอัลลอฮ์ในสภาพที่ไม่มีจมูกและไม่มีใบหูพระองค์จะได้ถามว่าไปไหนหูจมูกเจ้า
ฉันจะตอบพระองค์ทันทียาอัลลอฮ์ฉันให้ไปแล้วในทางของพระองค์ยาอัลลอฮ์ซอดะกัลลอฮ์วะซอดะกันีอะตุอัลลอฮ์ตรัสจริงอัลลอฮ์สัตย์จริงและเนียดของญาฟัดก็จริงศพญาฟัดบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องมาชาอัลลอฮ์นะครับไม่มีหูและไม่มีจมูกเช่นกันนะขอโทษไม่ใช่ญาฟัดบินอบีตอลิบมาอับนะอับดุลลอฮ์นะครับบินติญะชินอับดุลลอฮ์บินญะชินคนนี้แหละครับพี่น้องท่านเสียชีวิตญาฟัดเนี่ยเสียอีกที่หนึ่งแต่ไม่แพ้กันนะครับเบรกรรมเมื่อขอไปอย่างนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงให้สิ่งนี้แหละครับพี่น้องมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเสบียงเราเตรียมอะไรบ้างอย่าหยุดพักจนตายตราบใดถ้าเป็นมุมินฟาอิดาฟารักตะฟันศพเมื่อเสร็จหนึ่งอามันท่านจงอามันต่อไปชีวิตเราทั้งหมดพี่น้องอันไหนทำได้เพื่อเป็นเสบียงสู่อาคิเราะห์ขอให้เราทั้งหมดทำด้วยความจริงใจและคิดเสมอนะครับว่าอย่าดูถูกคนอื่นแต่จงดูถูกตัวเองเพื่อท่านจะได้เพิ่มอามันในตัวเองและท้ายที่สุดพี่น้องชีวิตเราจงขายมันให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺจะซื้อด้วยสวรรค์ที่ดีงามอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพี่น้องท่านไปพบอัลลอฮฺในวันกิยามะห์ในสภาพที่อัลลอฮฺพอใจเราเมื่อใดอัลลอฮฺพอใจความเหนื่อยในดุนยาเราจะลืมหมดเลยพี่น้องเคยร้องไห้ในดุนยาไหมครับเคยเสียใจในดุนยาไหมครับพี่น้องกิยามะห์อัลลอฮฺจะเอาชาวสวรรค์ที่ลำบากที่สุดในดุนยาออกมาและอัลลอฮฺจะถามเขาเจ้าเคยลำบากไหมในดุนยาเขาจะตอบอัลลอฮฺว่าฉันไม่เคยพบความลำบากใดๆเลยอย่าอัลลอฮฺในชีวิตวันนี้เจอฮุรุนอีแล้ววันนี้เจอบ้านในสวรรค์แล้วพี่น้องแค่เราเที่ยวน้ำตกนะลองง่ายๆนะครับพี่น้องเนี่ยคนรวยนะมีตังค์เยอะๆอัลลอฮ์ให้ริสกีเวลาพักโรงแรม5 ดาวนะพี่น้องไม่บาปนะครับในอิสลามถ้าไม่เดือดร้อนใครเรามีตังค์เวลาพี่น้องนอนเก้าอี้เวลาพี่น้องได้พักอย่างสบายบอกอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์สบายใช่ไหมฟิลสุดๆไปน้องชิลมากๆดุนยาท่านอย่างขนาดนี้แล้วคิดวินาทีที่พี่น้องก้าวสู่ประตูสวรรค์ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นแสนล้านเท่าคอลิดีนฟิฮาอับดาเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลลำน้ำหลายสายไหลผ่านเบื้องล่างยารอบมันเป็นลักษณะยังไงยาอัลลอฮ์วันนี้แค่เราเที่ยวน้ำตกในเวลาที่ไม่มีคนเราอยู่คนเดียวในน้ำตกนั้นเราเหมือนบอกอยากจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วจะพักในมันตลอดไปสวรรค์ที่อัลลอฮ์เตรียมให้เจ้าแล้วมีเรียบร้อยแล้วสุดยอดยิ่งกว่านั้นทนอีกนิดนะบ่าวของอัลลอฮ์ดุนยาอัลลอฮ์ไม่ให้เราอยู่นานหรอกพี่น้องท่านอายุเท่าไรเฉลี่ย60 ปีก็ตายเรา40ท่าน50โดยประมาณอินชาอัลลอฮ์ประมาณ10 ปีเมื่อใดไปอยู่กิยามะห์อาคิเราะห์60 ปีหมดไปในดุนยาอิลลาอาชีตันเอาดุอามันเหมือนช่วงระยะเวลาตอนสายแป๊บเดียวเองพี่น้องอย่าแลกความสุขดุนยากับความสุขอันเจรังในอาคิเราะห์เก็บเสบียงนะพี่น้องอย่าดูถูกเสบียงเล็กน้อยแม้กระทั่งเก็บขยะอันตรายออกจากถนนก็ตามยิ้มคำเดียวพี่น้องคำพูดบางคำอาจเป็นคำพูดที่อัลลอฮ์พอใจเราที่สุดนะอาจจะหนักกว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินอย่าดูถูกนะพี่น้องความดีแม้กระทั่งเล็กน้อยอินชาอัลลอฮ์นะครับเอาละฮะเราให้โอกาสพี่น้องใครมีอะไรจะมุซาการะห์ซักถามจะเขียนใส่กระดาษก็ได้นะครับมีกระดาษแจกไหมครับอาจารย์ครับเราให้เวลา3 นาทีเขียนทันไหมครับ